ยังเป็นประเด็นที่สังคมจับตาอย่างใกล้ชิดกรณีข้าวเก่า10 ปีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาหลายกระแสว่าข้าวมีสารก่อมะเร็งแถมข้าวล็อตนี้จะถูกส่งไปให้พลทหารหรือนักโทษกินรวมทั้งมีการพูดว่าจะส่งออกไปยังแอฟริกาด้วยล่าสุดนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยพรรคดีซึ่งเป็นผู้ที่ก่อติดเรื่องนี้ชนิดที่เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเลยทีเดียวได้ตั้งข้อสังเกตในวันที่มีการเปิดโกดังข้าวโดยพบพิรุธหลายอย่างระบุผ่าน Facebook ว่าจับพิรุธคำแถลงการจัดเรียงกองข้าวกระทรวงพาณิชย์ของนายภูมิธรรมแถลงยอมรับว่ามีการจัดเรียงกองข้าวใหม่และเปลี่ยนกระสอบตามที่แถลงว่า 1. ค่าแรงกรรมกรในการจัดเรียงกองข้าวสาร2 ครั้งจำนวนประมาณ 14,558 กระสอบละ10 บาทเป็นเงิน 145,580 บาท 2. ค่าพ่นควันไล่แมลงด้วยสารคลอร์พาริฟอสปริมาณข้าวสารจำนวน 14,558 ตันละ 3 บาทเป็นเงิน 43,674 บาทซึ่งรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 189,254 บาทอ่านข้อความที่แถลงสังเกตเห็นไหมครับว่าสงสัยคงจะเร่งรีบในข้อ 1ท่านบอกจัดเรียงกองข้าว 14,558 กระสอบแต่ในข้อ 2พ่นควันไล่แมลง 14,558 ตันมันจึงดูขัดแย้งกันระหว่างจำนวนกระสอบกับตัน1ตันมี10กระสอบที่สำคัญท่านทราบไหมว่าสัญญาเช่าโกดังเก็บข้าวการผลิตปี 2556/2557 เป็นการฝากเก็บรักษาซึ่งเจ้าของโกดังจะต้องรับผิดชอบไม่ใช่หน้าที่ของอคส.ที่ต้องมาจัดการทำไมท่านต้องนำภาษีประชาชนไปจ่ายทำไมจ่ายเพื่ออะไรสุดท้ายท่านก็ยอมรับแล้วว่ามีการเปลี่ยนกระสอบใหม่เพราะกระสอบข้าวสารแตกหากระสอบใหม่มากรอกแทนการที่กระสอบแตกแสดงว่ากระสอบเปื่อยคุณภาพข้าวต้องแย่มากอยู่ที่ว่าประชาชนจะเชื่ออะไรระหว่างข้อ 1กระสอบข้าวสารแตกแล้วหากระสอบใหม่มาแทนทั้งที่ต้องเป็นความรับผิดชอบของคลังรับฝากไม่ใช่ของอคส.กระสอบข้าวกองอื่นก็แตกแต่ไม่เปลี่ยนมาเปลี่ยนเฉพาะกองที่จะเจาะกินข้าวโชว์หรือไม่ข้อ 2มีการนำข้าวกระสอบใหม่ไม่ใช่ข้าว10 ปีมาผสมสร้างละครให้ข้าวดูดีเพื่อหวังผลการเมืองประชาชนเชื่อ1หรือ2ครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หมอวรงค์ก็ได้เคยโพสต์ Facebook จับผิดเรื่องที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชิมข้าว10 ปีโชว์สื่อโดยระบุว่าพวกคุณไม่ได้กินข้าว10 ปีจริงผมแปลกใจมากทำไมนายภูมิธรรมจึงสั่งยุติการระบายข้าวล็อตสุดท้าย 15,000 ตันในช่วงปลายเดือนมกราคม67ซึ่งถือว่าเป็นความพยายามระบายเป็นครั้งที่ 4ตอนหลังมีภาพการกินข้าวโชว์ที่จัดถึง2 ครั้งคือกลางเดือนมีนาคมและต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสิ่งที่เป็นคำถามคาใจผมคือ 1. ทำไมเขาถึงกล้าลงทุนกินข้าว10 ปีเพราะข้าวแค่ 2-3 ปีก็มีกลิ่นเหม็นหืนแล้ว 2. ที่แปลกใจอีกทำไมกองข้าวดูดีและพลาสติกสีฟ้าที่ล้อมด้านล่างดูดีปกติแล้วกองข้าว10 ปีลักษณะของกองข้าวมันต้องยุบตัวหรือเอ็นหรือล้มเพราะการกดทับและข้าวเริ่มเปื่อยเรื่องเริ่มแดงขึ้นมาเมื่อมีเอกสารสตง.เผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลที่ระบุในการตรวจสินค้าคงคลังของอคส.ระบุชัดเจนว่าการตรวจทั้งของเดือนกันยายน66และก่อนหน้านั้น65พบว่าสินค้าดังกล่าวไม่สามารถอยู่ในสภาพที่ตรวจนับได้โดยสภาพของสินค้าเป็นข้าวที่เปียกน้ำและข้าวกองล้มซึ่งกิจการไม่สามารถตรวจนับและรายงานผลการตรวจนับของสินค้าคงเหลือยิ่งเป็นการตอกย้ำว่ามีการตกแต่งกองข้าวขึ้นใหม่เพื่อมาเล่นละครตบตาประชาชนตามภาพที่เห็นผ่านสื่อแต่ผมก็ยังแปลกใจที่นายภูมิธรรมกล้าจัดกินข้าว10 ปีโชว์แบบอลังการงานสร้างจนกระทั่งเมื่อ3 วันที่ผ่านมาคืนวันที่10 พฤษภาคม67ผมเห็นคลิปของผมที่แชร์ผ่านโซเชียลเรื่องเอาข้าวที่ดูเน่ามีกลิ่นเหม็นไปเจาะโชว์ในสภาและผมได้อ่านรหัสข้าวข้างกระสอบทำให้ผมจำได้ว่าข้าวในโครงการรับจำนำข้าวทุกกระสอบระเบียบจะถูกกำหนดว่าต้องพ่นสีโค้ดรหัสทุกกระสอบที่ระบุจังหวัดอำเภอเลขสัญญาอคส.หรืออตก.รวมทั้งปีและชนิดของข้าวทำให้ผมเอะใจเลยมาไล่ดูคลิปไลฟ์สดของทีมกระทรวงพาณิชย์และของสื่อหลายสำนักใน YouTube ที่ไปร่วมทำข่าวการแสดงดราม่ากินข้าว10 ปีของนายภูมิธรรมและแล้วก็มาเจอของจริงตามที่
ที่ผมคิดไว้อาชญากรรมย่อมทิ้งร่องรอยนั่นคือกระสอบข้าวที่ทีมงานเขาไปขึ้นไปปีนไปรื้อไปเจาะไม่มีการพิมพ์รหัสหรือโค้ดที่กระสอบตามระเบียบการจำนำข้าวเท่ากับเป็นหลักฐานยืนยันว่ามีการเอาข้าวที่ไม่ใช่ข้าว10 ปีมายัดไส้ตกแต่งกองเพื่อหลอกลวงประชาชนฟอกขาวจำนำข้าวและข้าวที่มาเจาะกินไม่ใช่ข้าว10 ปีจริงทุกกระสอบจึงไม่แปลกใจที่พวกคุณกล้าแสดงละครชุดนี้กล้าจัดใหญ่และอลังการวันนี้ผมกล่าวหานายภูมิธรรมว่าพวกคุณไม่ได้กินข้าว10 ปีจริงพวกคุณเล่นละครตบตาประชาชนพวกคุณจะรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างไรขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องการเปิดประมูลข้าว 1.5 หมื่นตันหรือ 1.5 แสนกระสอบว่าในส่วนของการตรวจสอบข้าวของเราที่มีการออกไปพูดว่ามีปัญหาเราก็ส่งตรวจส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เบื้องต้นน่าจะดีแต่ยังตรวจไม่เสร็จเพราะต้องตรวจเรื่องคุณภาพข้าวหลายส่วนเช่นไขมันสารต่างๆในข้าวคิดว่ารอให้ตรวจชัดเจนถ้าเขาออกมาแถลงคอนเฟิร์มทั้งหมดจะดำเนินการจัดประมูลซึ่งทราบขั้นต้นว่าจะมีการแถลงข่าวในวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ